ลิปนี้ขอดูสภาพน้องอีกทีนะคะ ก็คือตรงปากก็จะบุกมาแล้วก็เป็นรอยขีดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงหูสองข้างคือมองตรงนี้ไม่เห็นเมื่อกี้ช่วยเช็ดแล้วนี่ก็จะแบบเป็นรอยนะคะ เป็นรอยเหมือนรอยกัดอะค่ะก็ช่วยเช็ดคราบไปแล้วแต่ว่าก็ยังมันเห็นรอยอะค่ะเป็นรอยกัดแล้วหูข้างนี้ก็หลุดมาได้ด้วย ก็คือมันสามารถดูได้ค่ะคือเหมือนกาวยางเสื่อมเลยนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ซ่อมจากไม่มีเสียงนะคะ มาดูกันค่ะอันนี้แบบก็แก้ไขนิสัยให้ด้วยนะคะ สังเกตตาจะหวานมากเลยเสียงน่ารักมาก